สวัสดีค่ะตาลซอฟวิบนะคะทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาเครื่องนี้กันไหมคะตาลเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะเคยเห็นเครื่องนี้มาก่อนนะคะตามร้านอาหารบ้างหรือว่าตามแบบคอนเสิร์ตหรือว่าอาจจะเป็นแบบบางบ้านเนี้ยไปบ้านเพื่อนเครื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเครื่องนี้นะคะเรียกว่ามิกเซอร์นะคะเป็นตัวที่ทำหน้าที่รวมเสียงเอาเสียงเข้ามาเนี่ยแล้วก็เราสามารถปรับบาลานซ์ต่างๆนะคะเพื่อส่งออกไปยังลำโพงที่เราอยากจะให้ทุกเสียงเนี่ยออกไปได้นะคะตัวนี้ทำหน้าที่นั้นเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เล่นดนตรีหรือว่าชอบฟังเพลงนะคะมีความสนใจเกี่ยวกับด้านเสียงนะคะหากยังใช้มิกเซอร์ไม่เป็นนะคะตาลแนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบนะคะคุณจะใช้มิกเซอร์เป็นแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยตาลจะมาสอนทุกคนใช้มิกเซอร์เบื้องต้นกันนะคะเห็นปุ่มมันแบบโหปุ่มมันเยอะมากเลยดูหน้าปวดหัวมากเลยจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยใช้งานยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะตาลขอเริ่มที่พาร์ทแรกเลยนะคะก็คือพาร์ทของการที่เราเนี่ยเอาเสียงเข้ามาภายในเครื่องนี้นะคะการทำงานของเสียงเนี่ยก็คือเราเสียบ Input เข้าไปนะคะก็คือเราเสียบไมค์เข้าไปปึ๊บสัญญาณเสียงก็จะถูกส่งไปปึ๊บตามช่องนี้นะคะส่งไปตามทางของมันเลยนะคะแล้วก็ไปออกที่เอาพุตที่เราต้องการจะส่งมันไปนะคะซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวไปพูดถึงอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ตันก็ทำการเสียบไมค์เข้าไปที่ Input เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งไมค์ที่ตันใช้ทดสอบวันนี้นะคะก็จะเป็นไมค์ Levitt MTP 250 DM นะคะเป็นไมค์ที่ใช้พูดอยู่ตอนนี้เลยนะคะเมื่อเราเสียบไมค์เข้าไปแล้วนะคะปุ่มแรกเลยนะคะที่เราจะเจอนะคะก็จะเป็นปุ่มที่เขียนว่า PAD ตรงนี้นะคะ26 dB ตรงนี้นะคะอันนี้เนี่ยกรณีที่เราใช้ไมค์พูดแบบนี้ธรรมดานะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดปุ่มนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยเสียงจะถูกลดลงไป26 เดซิเบลนะคะใช้ในกรณีที่เราเอากีตาร์หรือเราเอาเครื่องดนตรีที่มันมีสัญญาณที่แรงมากๆเนี่ยเอามาเสียบไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็พอสัญญาณเข้ามาเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแตกพร่าขึ้นได้นะคะเราก็จะกดปุ่มนี้เพื่อที่จะลดเสียงลงนะคะเนี่ยเดี๋ยวตาลองกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเนี่ยเห็นป่ะเสียงตาลจะเบาลงแบบมากๆเลยนะคะเนี่ยพอไม่กดเสียงก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแรกนะคะของมิกเซอร์ตัวนี้นะคะต่อไปนะคะปุ่มข้างๆกันเลยนะคะก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่า High Pass Filter นั่นเองนะคะปุ่มนี้เนี่ยใช้ในกรณีที่เราใช้ไมค์พูดอยู่ใช่ปะแล้วเราไม่ต้องการเสียงแบบเพอผ่าเป็นเสียงย่านเบสที่มันอาจจะแบบฟังดูน่ารำคาญนะคะถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยมันก็จะคัดย่านต่ำเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพูดแบบใช้ไมค์พูดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีเสียงแบบพือผ่าน่ารำคาญออกมาได้นะคะก็จะช่วยให้เสียงที่ออกไปสู่คนดูเนี่ยฟังดูไม่น่ารำคาญค่ะต่อไปนะคะจะเป็นปุ่มเกณฑ์นะคะปุ่มนี้เนี่ยมีความสำคัญแบบแทบจะมากที่สุดแล้วนะคะในเครื่องนี้นะเพราะว่าการที่เสียงจะออกมาดีหรือไม่ดีออกมาดังหรือเบานะคะก็จะขึ้นอยู่กับปุ่มเกณฑ์นี้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นปุ่มที่กำหนดปริมาณที่รับเสียงเข้ามานะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับน้อยเกินไปใช่ปะมันก็จะเบานะคะถ้าเราปรับมากเกินไปแบบนี้มันก็จะคลิปฮัลโหลอย่างนี้นะคะมันก็จะคลิปคำว่าคลิปหมายถึงเสียงมันก็จะแตกอะไรอย่างนี้นะคะวิธีการดูนะคะว่าเสียงมันเข้าไปมากไปหรือน้อยไปนะคะให้เรากดที่ปุ่มPFL ตรงนี้นะคะหรือเป็นปุ่มคล้ายๆกับ P Fader Listening นะคะประมาณว่าเราสามารถที่จะกดเพื่อตรวจสอบเกณฑ์ของเสียงได้ก่อนเลยนะคะจะเห็นเป็นเลเวลตรงนี้ฮัลโหลถ้ามันไปเด้งอยู่ประมาณแบบ0นิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะตารู้สึกว่าเป็นเสียงที่กำลังพอดีนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกินแบบนี้นะคะฮัลโหลมันแดงอย่างนี้นะคะแปลว่าสัญญาณมันเข้ามากเกินไปนะคะเราก็ปรับลดลงมาให้มีความพอดีอยู่ประมาณตรงนี้โอเคประมาณนี้ค่ะปุ่มต่อไปนะคะที่เป็นปุ่มที่เขียนว่าคอมอันนี้นะคะอันนี้ตันเชื่อว่าชาวร็อกหลายๆคนที่รู้จักตัวมิกเซอร์อยู่แล้วเนี่ยจะชอบปุ่มนี้มากๆเลยนะคะปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับการบีบอัดสัญญาณนะคะไม่ให้มันเกิดการแตกพร่าเกิดขึ้นแต่ว่าเวลาเราปรับคอมเนี่ยเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะมีความแบบแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพวกเครื่องดนตรีสัญญาณแน่นๆทั้งหลายนะคะเช่นแบบพวกเสียงกระเดื่องเสียงวากแบบว้าวที่มันแบบเข้ามาแรงมากๆนะคะส่วนใหญ่เขาจะเปิดคอมขึ้นกันนะคะเพื่อบีบอัดไม่ให้สัญญาณเสียงเนี่ยมันเข้ามามากแล้วมันก็แตกพร่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนคาแรคเตอร์ของเสียงได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของปุ่ม
คอมนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของโทนเสียงนะคะปุ่มเขียวๆทั้ง4อันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับโทนเสียงทั้งหมดเลยนะคะเราสามารถปรับแต่งนะคะทั้งย่านเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำได้อย่างอิสระเลยนะคะอันนี้ก็เป็นที่เขียนว่า High นี้นะคะก็จะเป็นไว้สำหรับปรับย่านเสียงสูงนะคะสมมุติว่าตาลปรับใช่ปะ Hello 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 เสียงมันก็จะดูแบบแบบสูงขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่ชอบแบบแหลมมากก็ปรับให้ย่านแหลมน้อยลงนะคะเสียงก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นย่านแหลมนะคะอย่างเดียวกันเลยค่ะก็คืออันนี้ย่านกลางนะคะแต่ว่าย่านกลางของตัวนี้จะมีความพิเศษนิดนึงนะคะก็คือเราเนี่ยเลือกย่านเสียงตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อที่เราจะปรับเลเวลของมันนะคะปุ่มปรับเลเวลจะอยู่ตรงนี้นะคะสมมุติว่าเราเลือกไปที่ย่านตรงนี้นะคะแล้วก็ปรับตรงนี้เลย Hello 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 ประมาณนี้นะคะเช่นเดียวกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเสียงต่ำนะคะอันนี้สูงกลางโอเคต่ำอยากได้เสียงต่ำมากๆก็เพิ่มไปนะคะ Hello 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 ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโทนเสียงนะคะเราอยากได้แบบไหนเนี่ยก็สามารถมาปรับที่4ปุ่มนี้ได้เลยค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถึงในส่วนของหนอบสีฟ้ากันแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือที่เขาเขียนว่า aux นะคะตาลขออธิบาย aux ง่ายๆว่ามันเป็นคล้ายๆกับช่องเสียงที่เราส่งสัญญาณมอนิเตอร์ไปให้ในเขาเรียกว่าอะไรอะนักดนตรีอะไรประมาณนี้นะคะคือมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะง่ายๆสมมุติว่าเวทีใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีลำโพงแบบหลักที่ทุกคนจะได้ยินเสียงถูกไหมคะแต่ว่าบางทีนักดนตรีอ่ะที่เขาเล่นอยู่บนเวทีอ่ะเขาไม่ได้ต้องการที่จะได้ยินเสียงเหมือนคนดูอ่ะแต่ว่าเขาต้องการแบบสมมุติว่าเล่นกีตาร์อยู่แล้วต้องการเสียงร้องแบบดังๆเลยเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้แบบรู้คิวถูกว่าต้องเข้าท่อนอะไรตรงไหนนะคะมือกีตาร์เนี่ยก็จะบอกทาง Sound Engineer นะคะว่าพี่ขาขอเสียงร้องเนี่ยดังๆเข้ามาในออก1หน่อยค่ะอะไรอย่างนี้ออก1เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ส่งไปโดยตรงถึงหูมือกีตาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปรับออกเสียงอะไรดังเสียงอะไรลดเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับลำโพงหลักนะคะก็คือมือกีตาร์เนี่ยก็จะได้ยินเสียงนั้นคนเดียวอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับช่องเสียงสัญญาณหนึ่งที่เป็นสัญญาณแยกออกไปอีกทีหนึ่งพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจมากกว่าค่ะสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี aux มาให้ทั้งหมด4ช่องนะคะเท่ากับเรามีสัญญาณเสียงที่จะสามารถส่งแยกไปได้เนี่ยทั้งหมด4ช่องเลยนะคะแล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะถ้าเป็นมิกเซอร์ตัวนี้นะคะ Yamaha MG 20 XU นะคะตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์มาให้ในตัวด้วยนะคะแล้วก็ปุ่ม aux 4ของเขานะคะสามารถใช้เป็นปุ่มปรับความดังของเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวตันจะทำให้ดูเช่นแบบนี้นะคะพอเรากดปุ่ม Effect On นะคะแล้วเราก็เปิด Hello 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 อันนี้คือเอฟเฟกต์นะคะซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยค่ะแล้วแต่มิกเซอร์แต่ละตัวนะคะบางตัวก็จะมีบางตัวก็จะไม่มีนะคะแต่อันนี้อธิบายให้ฟังนะคะเผื่อเราไปเจอเอฟเฟกต์ที่มิกเซอร์ที่มีเอฟเฟกต์นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม aux ทั้งหมดนะคะต่อไปค่ะปุ่มสีแดงอันนี้นะคะเรียกว่าปุ่มแพนนะคะปุ่มแพนเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับบังคับทิศทางของเสียงนะคะถ้าเราอยากให้เสียงเนี่ยไปทางขวาหรือไปทางซ้ายก็สามารถปรับที่แพนได้แบบนี้เลยค่ะ Hello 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 อันนี้เห็นป่ะเสียงไปอีกทางนึงแล้ว Hello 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 อันนี้เสียงก็ไปอีกทางหนึ่งแล้วนะคะก็คือเราสามารถบังคับได้เลยว่าเราอยากได้เสียงไปทางขวามากกว่าทางซ้ายหรือไปทางซ้ายมากกว่าทางขวานะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอาตามปกติแล้วนะคะก็เขาจะปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อให้เสียงทั้งสองข้างเนี่ยมีปริมาณที่เท่ากันต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มที่เขียนว่า on นะคะปุ่มนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ตามชื่อของมันเลยนะคะถ้าเราอยากให้เสียงช่องไหนทำงานนะคะก็กดปุ่ม on ให้มีแสงขึ้นด้วยนะคะแปลว่าปุ่มนั้นก็จะเปิดการใช้งานนะคะส่วนถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยก็กดปิดไปนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม fader นะคะพอพูดถึงปุ่ม fader ก็ลืมไปเลยนะคะว่ามันมีปุ่ม pre ตรงนี้อยู่ด้วยนะคะอธิบายปุ่มนี้นิดนึงนะคะปุ่ม pre นี้นะคะก็คือปุ่มที่เราสามารถปรับค่าตรงนี้ได้โดยไม่เกี่ยวกับปุ่ม fader นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้กดใช่ปะความดังก็จะขึ้นอยู่กับ fader ด้วยเช่นกันนะคะอัน
นนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม pre นะคะโอเคเรามากลับมาที่ปุ่ม fader ของเรานะคะตรงนี้ก็แค่เป็นปุ่มกะปริมาณเสียงโดยรวมแค่นี้เองค่ะปึ๊บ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 ฮัลโหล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 ปุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่ม group นะคะเราจะเห็นเลขที่มันเขียนอยู่ว่า1ถึง2แล้วก็3ถึง4อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม group นะคะขออธิบาย group ง่ายๆนะคะเช่นสมมุติว่าอันนี้ไมค์ร้องใช่ปะตาลเป็นนักร้องคนที่1อันนี้มีนักร้องคนที่2นักร้องคนที่3นักร้องคนที่4นะคะSound Engineer เนี่ยต้องการที่จะบาลานซ์เสียงของนักร้องกลุ่มนี้นะคะจะมีคนนึงเป็น voice หลักคนนึงเป็นแบบ vocal รองอะไรอย่างนี้นะคะเสียงก็จะดังเบาไม่เหมือนกันเขาก็จะปรับบาลานซ์ก่อนว่าใครเนี่ยดังสุดใครเนี่ยเบาลงมาใครที่2ใครที่3ใครที่4ประมาณนี้นะคะพอเขาปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยมือกลองบอกว่าพี่ครับผมขอเสียงร้องแบบทั้งหมดลงได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมานั่งปรับลงทีละคนทีละคนทีละคนนะคะเราก็สามารถที่จะรวม4คนนี้เนี่ยไปเป็นกรุ๊ปเดียวกันได้ค่ะก็คือกดไปเลยนะคะกดปุ่มกรุ๊ปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถลดเสียงของ4ช่องนี้ลงได้พร้อมกันเลยโดยที่แบบไม่ได้เสียบาลานซ์เดิมไปนะคะโดยที่ถ้าเราจะลดนะคะเราก็ไปลดตรงเฟดเดอร์กรุ๊ปตรงนี้อีกทีนะคะเขาจะเขียนไว้ว่ากรุ๊ป1 2อะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ3 4ก็เช่นกันนะคะก็แค่อยู่คนละกรุ๊ปแค่นั้นเองกรุ๊ป1 2กรุ๊ป3 4อะไรประมาณนั้นค่ะต่อไปนะคะปุ่มแดงๆตรงนี้นะคะเรียกว่าปุ่มสเตอริโอนะคะง่ายๆเลยนะคะก็คือถ้าเราอยากให้สัญญาณเนี่ยส่งไปที่มาสเตอร์นะคะเราก็จะต้องกดปุ่มสเตอร์ด้วยนะคะถ้าเราไม่กดเนี่ยสัญญาณก็จะไม่ถูกส่งไปที่มาสเตอร์ค่ะปุ่มสุดท้ายของช่อง Channel นี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม PFL นะคะหรือปุ่มที่เราสามารถที่จะแบบ P-listening ได้อะแบบสมมุติว่าเราอยากจะเช็คว่าสัญญาณเนี่ยมันได้โทนที่เราชอบหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะฟังในลำโพงรวมหรือมาสเตอร์เนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะเราก็กดปุ๊บไปได้เลยแล้วเราก็เสียบหูฟังนะคะแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็ปรับอย่างละเอียดของเราได้เลยค่ะแบบช่องเดียวเลยที่เรากดไว้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วพอปรับเสร็จแล้วเราก็เอาออกประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในเรื่องของ Input นะคะแล้วก็ Input ที่ตาลเสียบอยู่นะคะมันจะเป็น Input ช่องแบบคอมโบนะคะก็คือเราสามารถใช้ทั้งสายแบบแจ็คโฟนเสียบจึ๊กลงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นสาย XLR อย่างนี้ก็สามารถเสียบได้เช่นกันนะคะแต่ว่าเราจะมี Input อีกแบบหนึ่งด้วยนะคะก็จะเป็น Input แบบสเตอริโอแบบนี้นะคะที่เขาจะเป็นเลขทับแบบนี้นะคะเขียนว่า13 14 15 16อะไรอย่างนี้นะคะก็คือเราใช้กับต้นกำเนิดเสียงที่มาเป็นสเตอริโอนะคะเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องเล่นต่างๆนะคะที่มันจะมีแบบซ้ายขวาแยกมาให้อยู่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะจิ้มสายตรงนี้ได้เลยนะคะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปถึง Output นะคะมันจะมีปุ่มแดงๆตรงนี้นะคะเป็นปุ่ม Phantom Power นะคะปุ่มนี้ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะในกรณีที่เรามีการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์ค่ะเพราะว่าไมค์เนี่ยจะมีหลายประเภทนะคะแล้วมันก็จะมีไมค์คอนเดนเซอร์นี่แหละที่ถ้าไม่ได้ไฟเลี้ยงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์นะคะเราต้องกดปุ่ม Phantom Power ด้วยนะคะเพื่อที่เขาจะได้ส่งไฟไปที่ไมค์นะคะแล้วทำให้ไมค์เราเนี่ยจะได้แบบติดแล้วก็ใช้งานได้นะคะถ้าไม่กดเนี่ยไมค์เราก็จะไม่ติดนะคะต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของ Output กันบ้างดีกว่านะคะเมื่อกี้เรามี Input แล้วใช่ปะก็คือเรารับสัญญาณเสียงเข้ามาแล้วนะคะเราบาลานซ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะคะถึงตอนที่เราจะต้องส่งออกเสียงที่เราได้รับมาเนี่ยไปสู่ลำโพงหลักนะคะก่อนที่มันจะถึงลำโพงหลักเนี่ยมันไม่ได้สามารถออกแค่ลำโพงหลักได้อย่างเดียวนะคะมันยังสามารถออกได้อีกหลายช่องทางเลยนะคะมันจะมีช่องทางตามนี้ค่ะปุ่มแรกนะคะที่เราจะเจอก่อนนะคะก็คือ Fader Stereo ตรงนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นปุ่มที่แบบกำหนดปริมาณที่มันออกลำโพงหลักเลยนะคะเราอยากให้มันดังมันเบานะคะก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเฟดเดอร์หลักๆนะคะต่อไปนะคะมันก็จะมี Output ของมอนิเตอร์ด้วยเช่นกันนะคะสมมุติว่าเราใช้เฟดเดอร์ตัวนี้ในห้องอัดใช่ปะแล้วเราอยากได้ยินเสียงเนี้ยในห้องควบคุมเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเสียบต่อไปยังห้องควบคุมเสียงนะคะแล้วก็ปรับระดับเลเวลตรงนี้ได้เลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มโฟนนะคะหรือว่าปุ่มตรงนี้นั่นเองนะคะสมมติอย่างตอนนี้ตันใช้ปุ่มโฟนอยู่ก็คือ
เสียงที่จะได้ยินผ่านหูฟังเนี่ยเราอยากได้ดังขึ้นเบาลงนะคะเราก็ปรับได้ที่โฟนเลเวลตรงนี้เลยนะคะต่อไปนะคะอย่างที่บอกเลยว่ามันมี aux ด้วยนะคะ aux ก็คือช่องสัญญาณที่ไม่เกี่ยวกับลำโพงหลักใช่ไหมคะเราสามารถปรับมาสเตอร์ของ aux ได้ที่4ปุ่มนี้เลยค่ะ1 2 3 4ตรงนี้นะคะแล้วก็รูเอาต์พุตเนี่ยของ aux จะอยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวตันขึ้นภาพให้ดูนะคะจะมีรูตามนี้เลยค่ะรูข้างหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูที่เอาไว้ใช้เสียบนะคะไปยังลำโพงหลักนะคะจะมีให้เสียบสายได้ทั้งหมด2แบบเลยนะคะได้ทั้ง XLR นะคะแล้วก็แจ็คโฟนนะคะถ้าเราใช้ XLR เนี่ยมันก็จะมีเสียงที่ดังขึ้น4เดซิเบลนะคะถ้าเทียบกับแจ็คโฟนหรืออะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราใช้แจ็คโฟนเนี่ยเสียงก็จะลดหลั่นตามลงมานะคะเมื่อกี้อินเสิร์ตภาพหลังมิกเซอร์มานะคะทุกคนจะเห็นว่ามิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยมีรู USB อยู่ข้างหลังด้วยนะคะนั่นก็แปลว่ามิกเซอร์ตัวนี้มี Audio Interface ในตัวด้วยนะคะสามารถเสียบแล้วก็เข้าคอมพิวเตอร์อัดได้แบบสบายๆเลยนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามิกเซอร์ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่ได้มี Audio Interface มาให้ในตัวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมิกเซอร์ตัวนี้นะคะ Yamaha MG20 XU นะคะอันนี้มีอินเทอร์เฟซมาให้ในตัวและพิเศษกว่านั้นนะคะถ้าเราขี้เกียจต่อคอมพิวเตอร์ใช่ปะตัวนี้สามารถที่จะใช้ iPad อัดแทนได้ค่ะเราแค่ใช้สาย USB ตรงนี้นะคะแล้วก็เสียบต่อเข้าหัวแปลงที่จะเสียบต่อเข้า iPad อีกทีนึงใช่ปะแล้วก็เข้าแอป MG Rec and Play นะคะสามารถอัดเสียงออกมาได้เช่นกันค่ะเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะถ้าใครที่สนใจความสะดวกสบายแบบนี้นะคะก็อย่าลืม Yamaha MG20XU ตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะวันนี้การสอนใช้มิกเซอร์คร่าวๆของตาลก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆยาวนานมาก แต่ตาลเชื่อนะคะว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะคุณจะสามารถใช้มิกเซอร์เป็นแล้วแน่นอนนะคะไม่มากก็น้อยนะคะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่ดูมาถึงจนตอนนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปหน้าตาลจะมาสอนใช้อะไรอีกหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอีกหรือว่าจะไป cover เพลงอะไรอีกกดกระดิ่งรอติดตามกันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย